ตกลงพายุแกมีเลื่อนออกไปอีก1 วันเพราะว่าเลื่อนอะไรใคร คือไม่ใช่คือทีแรกเนี่ยจะมาเมืองไทยเนี่ยวันที่6 ตุลาแล้วขึ้นฝั่งที่เวียดนามเนี่ยวันที่5แต่ว่าปรากฏว่าเขาบอกว่าแกมีมันเคลื่อนช้ามากช้ากว่าเดิม24 มันยังอยู่ที่เดิมแถวนั้นใช่ไหมยังหมุนอยู่แถวนั้นแหละทะเลจีนใต้ก็ปรากฏว่าน่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่เวียดนามเนี่ยก็คือ6 ตุลาแล้วก็เข้าไทยเนี่ยประมาณ7 ตุลานะฮะเลทไป1 วันแต่ว่ามันมีข้อมูลจากแผนภูมิพยากรณ์หอสังเกตการณ์ฮ่องกงนะครับที่เขาออกรายงานมาวันนี้เนี่ยนะครับบอกว่าดีไม่ดีเนี่ยนะครับพายุแกมีเนี่ยอาจจะมาถึงไทยเนี่ยมาได้แค่สักจังหวัดอุบลราชธานีคือไม่เข้ามาทางภาคกลางไม่มาแถวกรุงเทพอะไรเลยเหรอคือมันเจ้าพระยาแม่น้ำเจ้าพระยามันอาจจะอ่อนกำลังลงนะฮะอาจจะถึงแค่อุบลศรีสะเกษสุรินทร์อำนาจเจริญแถวทางอีสานซึ่งตรงนั้นถ้าเกิดเป็นแบบนี้จริงก็ถือว่าดี เพราะว่านอกจากข้อมูลของหอสังเกตการณ์ฮ่องกงแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีข้อมูลของสำนักพยากรณ์อากาศชั้นนำของโลกที่เขาออกรายงานมาช่วงเช้านะฮะแล้วก็ช่วงเที่ยงของวันนี้ชี้ตรงกันนะฮะบอกว่าพายุโซนร้อนแกมีเนี่ยอาจจะเข้าไทยถึงแค่จังหวัดอุบลราชธานีเท่านั้นแต่ว่าต้องติดตามเป็นวันต่อวันใช่ครับแต่ว่าถ้าคุณฟังคุณปลอดประสบนะคุณปลอดประสบเนี่ยมาแบบเต็มรูปแบบเลยบอกว่าที่มีคนบอกว่าเป็นแค่ฝนรำคาญเนี่ยจะไปเชื่อวันที่7ถึงวันที่9 ตุลาคมหากไม่จำเป็นไม่ควรออกจากบ้านควรเปิดพื้นที่ว่างให้มากที่สุดเจ้าหน้าที่จะได้ทำงานได้อย่างเต็มที่โอ้โหเตือนอย่างครับ7 ถึง 9 ตุลาคมไม่จำเป็นจะออกจากบ้านเหมือนกับมีเหตุการณ์อะไรแบบร้ายแรงเลย